นิทานอีสปเรื่องสิงโตหมาจิ้งจอกและสัตว์ป่าไกลออกไปในป่าลึกที่ถ้ำแห่งหนึ่งซึ่งเป็นที่อยู่ของสิงโตเจ้าป่าแต่เวลานี้สิงโตผู้ยิ่งใหญ่กำลังไม่สบายมันเป่าประกาศไปทั่วเพื่อหาหมอวิเศษมารักษาอาการป่วยของมันใครก็ตามที่สามารถรักษาฉันให้หายได้ฉันจะให้รางวัลอย่างงามทีเดียวในป่าแห่งนี้เองมีหมาจิ้งจอกและหมีที่ได้ชื่อว่าเป็นหมอที่เก่งกาจที่สุดทั้งสองได้ยินประกาศของสิงโตจึงรีบเตรียมตัวเดินทางไปรักษาเจ้าของป่าทันทีแต่ระหว่างทางเจ้าหมาเกิดละโมบมันอยากได้รางวัลแต่ผู้เดียวมันจึงห้ามไม่ให้หมีไปด้วยฉันว่าฉันควรไปรักษาสิงโตคนเดียวเพราะฉันไม่อยากแบ่งรางวัลของฉันให้กับใครเพราะฉะนั้นแกควรกลับไปได้แล้วเจ้าหมีถ้าเธอคิดว่าเธอสามารถรักษาคนเดียวได้ก็ตามใจหมีพูดก่อนหันหลังจากไปหมาจิ้งจอกจอมระโมบรีบวิ่งตรงไปที่ถ้ำของสิงโตและถือโอกาสกุเรื่องกล่าวร้ายหมีท่านสิงโตท่านสิงโตท่านรู้ไหมที่เจ้าหมีนั้นไม่ยอมมารักษาท่านก็เพราะมันอยากให้ท่านตายและมันจะได้ขึ้นเป็นเจ้าปกครองป่าแห่งนี้แทนท่านไงล่ะสิงโตได้ฟังแล้วรู้สึกโกรธมากมันเรียกหมีเข้ามาพบโดยเร็วไม่จริงเลยท่านไม่จริงเลยที่ฉันไม่ได้มารักษาท่านก็เพราะฉันกำลังค้นคว้าหาวิธีที่ดีที่สุดที่จะมารักษาท่านต่างหากและตอนนี้ฉันก็รู้แล้วล่ะหมีคิดแก้เผ็ดหมาจิ้งจอกจอมโกหกจึงแกล้งพูดต่อไปว่าวิธีที่จะรักษาท่านได้ก็คือความอบอุ่นและสิ่งที่อบอุ่นที่สุดนั้นก็คือขนของหมาจิ้งจอกนั่นเองทันใดนั้นสิงโตกระโดดตรงไปที่หมาจิ้งจอกและถอนขนทั้งหมดของเจ้าหมาจิ้งจอกออกมาทำเสื้อขนสัตว์แสนสวยสวมใส่หมาจิ้งจอกขนโกรกตกใจและอายมากมันจึงวิ่งหนีหายไปในป่าและไม่กล้าออกมาในที่สาธารณะอีกเลยนิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าให้ทุกข์แก่ท่านทุกข์นั้นถึงตัว